ก็ข้าทำอะไรไม่ได้ก็เลยจำใจต้องมาแต่งข้าไม่ได้อยากแต่งหรอกนะ ข้าดูเจ้าก็งามไม่น้อยเลยยายถึงไม่ยอมมาแต่งกับคนอย่างพวกข้ากันนะ เจ้าเคยได้ยินเรื่องน้องชายสานต่อภรรยาพี่ชายไหม ในหมู่บ้านแห่งนี้มีนางผู้หนึ่งนามว่าไหมเกียนางมีอายุราว19 ปีรูปโฉมงดงามขยันขันแข็งและกิริยามารยาทเรียบร้อยนางถูกพ่อแม่ของนางบังคับให้มาแต่งงานกับเด็กชายผู้หนึ่งนามว่ากงเช่งกงเช่งนั้นเป็นเพียงเด็กชายอายุราว13 ปีที่ยังไม่ประสีประสาต่อโลกไม่รู้จักความรักชั้นหนุ่มสาวและยังห่างไกลจากคำว่าหัวหน้าครอบครัวนักครั้นตกกลางคืนก็ยังไม่รู้หน้าที่ของสามีอีกเย็นวันหนึ่งไหมเกียแบกตะกร้าไม้ไผ่เดินออกมาจากเรือนเตรียมจะเข้าป่าท่านแม่หากหมูหมดแล้วเดี๋ยวข้าจะไปตัดต้นกล้วยในป่าให้หมูกินก่อนนะดีแล้วลูกสะใภ้เดี๋ยวข้าจะบอกให้กงเช่งไปเป็นเพื่อนเจ้านะกงเช่งหยุดเล่นก่อนลูกมาไปตัดต้นกล้วยช่วยเมียเจ้าหน่อยเร็วท่านแม่กงเช่งลุกขึ้นเดินตามไหมเกียออกมาทั้งสองเดินเคียงกันไปตามทางเดินในหมู่บ้านแต่ทว่าเมื่อเดินมาถึงท้ายหมู่บ้านกงเช่งก็เหลือไปเห็นกลุ่มเพื่อนๆของตนกำลังวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่อย่างสนุกสนาน ไหมเกี้ยเจ้าไปก่อนเลยนะข้าขอไปเล่นกับเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวข้าตามไปไหมเกียได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่สายหน้าด้วยความระอาใจก่อนจะจำใจเดินออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าไปเพียงลำพังในขณะที่ไหมเกียกำลังก้มหน้าก้มตาตัดต้นกล้วยอยู่นั้นก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินแหวกพงหญ้าเข้ามาใกล้อ้าวน้องสะใภ้เจ้ามาตัดต้นกล้วยคนเดียวหรือทำไมไม่บอกกงเช้งให้มาเป็นเพื่อนล่ะ อ้าวพี่เย่งเองหรือกงเช่งมัวแต่เล่นอยู่กับเพื่อนน่ะข้าเลยต้องมาคนเดียวโธ่มาส่งมีดมาให้ข้าช่วยเจ้าตัดนะเย่งรีบแย่งมีดไปจากมือของไหมเกียแล้วลงมือฟันต้นกล้วยอย่างคล่องแคล่วแข็งขันจนเสร็จเขาเดินกลับมาหาไหมเกียทำทีปัดเศษใบไม้ออกจากเสื้อผ้าให้นางแล้วถือวิสาสะยื่นมือไปเช็ดเหงื่อบนใบหน้าให้โธ่เจ้าคงเหนื่อยแย่เลยเจ้าคิดอะไรอยู่ถึงไปแต่งกับเด็กขนาดนั้นน่ะมันยังไม่รู้จักมาช่วยอะไรเจ้าเลยก็ข้าทำอะไรไม่ได้ก็เลยจำใจต้องมาแต่งข้าไม่ได้อยากแต่งหรอกนะ ข้าดูเจ้าก็งามไม่น้อยเลยยายถึงไม่ยอมมาแต่งกับคนอย่างพวกข้ากันนะ หากมาแต่งกับคนอย่างข้านะคงไม่ได้มาลำบากแบบนี้หรอก นี่หากชอบข้ายายตอนนั้นจะไม่มาหาข้าล่ะมาพูดตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วล่ะขณะนั้นเย่งก็ขยับตัวรุกเข้ามาประชิดนางใบหน้าของทั้งสองแทบจะชิดกันจนต่างฝ่ายต่างได้ยินเสียงหายใจของกันและกันชัดเจนไม่มีใจสิไม่ว่าถ้ามีใจจริงไม่มีคำว่าสายหรอกพี่เย่งท่านอย่าพูดกับข้าเช่นนี้มันดูไม่ดีข้าเป็นน้องสะใภ้ท่านจริงๆนะเจ้ากงเชงมันรักเจ้าไม่เป็นหรอกเดี๋ยวข้าจะมอบความรักให้เจ้าเองนะ
เย่งค่อยๆโน้มตัวเข้าหาไหมเกียหายใจที่แรงขึ้นเรื่อยๆนางมิได้ส่งเสียงร้องห้ามหรือขอความช่วยเหลือใดๆปล่อยไปตามหัวใจจนทั้งสองได้กระทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมลงไปวันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ลับๆของทั้งคู่ยิ่งถล่ำลึกความรักของทั้งสองนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนยากที่จะถอนตัว พี่แห่งข้าไม่อยากหลบซ่อนแบบนี้อีกแล้ว ทุกคืนที่ข้าต้องนอนเคียงข้างคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าข้าทรมานเหลือเกินทำไมสวรรค์ถึงได้ใจร้ายกับเรานัก ข้าก็เจ็บปวดไม่ต่างจากเจ้า ที่ต้องเห็นเจ้าไปเป็นภรรยาคนอื่น แต่จะให้ทำอย่างไร ในเมื่อฟ้าลิขิตมาแบบนี้แล้ว ยายสวรรค์ถึงไม่ยุติธรรมกับเราสองคนเลย ความรักของเรานั้นมันก็เริ่มจากความผิดคงไม่อาจทำให้กลายเป็นความถูกต้องได้ แต่ข้าไม่สนฟ้าลิขิตอะไรทั้งนั้น จะผิดผีผิดประเพณีหรือต้องตกนรกหมกไหมข้าก็ยอมขอแค่ชาตินี้ข้าได้เป็นภรรยาท่านข้าจะยอมทำทุกอย่างแม้แต่แลกด้วยชีวิตข้าก็ยอม ไหมเกียกอดเย่งไว้แน่นเย่งค่อยๆยื่นมือมาปาดน้ำตาของนางก่อนจะเปลี่ยนแววตาเป็นจริงจัง หากเจ้ายอมทำทุกอย่างเพื่อข้าจริง ข้าก็พอมีหนทางอยู่ทางหนึ่ง หนทางอะไรหรือ ไม่ว่าหนทางไหนขอแค่ท่านเลือก แล้วข้าก็จะเดินไปพร้อมกับท่าน เจ้าเคยได้ยินเรื่อง น้องชายสานต่อภรรยาพี่ชายไหม ถ้าหากเกิดพี่ชายเสียชีวิตขึ้นมา และภรรยากับลูกๆ ญาติฝ่ายสามีมักจะให้น้องชายของตน หรือว่าน้องชายร่วมสกุลมาสานต่อภรรยาพี่ชาย ก็คือแต่งกับพี่สะใภ้ของตนนั่นเอง ในทางของเรา ถ้าข้าไม่ใช่น้องชาย แต่ข้าเป็นพี่ชายร่วมสกุล อีกอย่างข้าก็ยังไม่มีภรรยา เรื่องนี้อาจจะคุยได้ไม่ยาก หากข้าจะเสนอตัวมาสานต่อ รับเจ้าไปเป็นภรรยาของข้า ท่านหมายความว่าอย่างไรหรือ ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่มีสามีของเจ้าเสียก่อน ส่วนต่อไปจะทำอย่างไร เจ้าไม่ต้องห่วง วันหนึ่งไหมเกียชวนกงเช่งออกมาที่ไร่โดยอ้างว่าจะมาดูข้าวโพดกงเช่งยอมตามมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ช่วยทำงานอะไรเลย เขาเดินเด็ดดอกหญ้าเล่น ไล่ตีแมลงปออย่างสนุกสนานตามประสาเด็ก โดยไม่รู้เลยว่า อ้าวกงเชงน้องสะใภ้พวกเจ้ามาทำไร่กันหรือขยันกันจังนะ กงเช่งพอเห็นลูกพี่ลูกน้องที่ตนเคารพก็ดีใจ รีบวิ่งถลันเข้าไปหาทันที พี่แยงพี่จะไปล่าสัตว์เหรอ ในย่ามมีอะไรบ้าง ขอดูปืนหน่อยสิ วันนี้ข้าไม่ได้เอาปืนมาหรอก แต่ข้าไปเจอของดีกว่าปืนมา อยู่ในพุ่มไม้ตรงโน้นน่ะ โอ้จริงเหรอ อะไรอะพี่ หมูป่า หรือไก่ป่า ใหญ่กว่านั้นเยอะ มันคือรังผึ้งรังเบอร์เริ่มเลย ข้ากะว่าจะชวนเจ้าไปช่วยดูหน่อย ถ้าเจ้าช่วยข้านะ ข้าจะแบ่งน้ำผึ้งหวานๆให้เจ้ากินจนพุงกลางเลย น้ำผึ้งข้าเอาด้วย พาข้าไปหน่อยสิพี่ เย่งพากงเช่งเดินตรงไปยังพุ่มไม้ทึบด้านในไหมเกียยืนตัวสั่นเทาไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง ตรงนั้นแหละกงเชงเจ้าลองมุดเข้าไปในโพรงไม้นั่นสิ เห็นไหม ไหนอะพี่ ข้าไม่เห็นเลย
กงเช่งก้มตัวลงมุดหัวเข้าไปดูในพุ่มไม้หันหลังให้เย่งโดยไม่ระวังตัวกงเช่งล้มคว่ำลงกับพื้นทันทีพยายามตะเกียกตะกายหันกลับมามองพี่ชายที่เขารักปากของกงเช่งพยายามขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ทันการร่างลอยกระตุกเกร็งและนอนแน่นิ่งไปในที่สุดเมื่อเย่งสังหารกงเช่งจนแน่ใจว่าตายสนิทเขาก็หยิบมีดขึ้นมาค่อยๆกรีดลงบนศพให้เป็นแผลเวอะหวะแล้วกวักเลือดของกงเช่งมาป้ายไปทั่วบริเวณพุ่มไม้และพื้นดินจากนั้นเขาหยิบไม้แกะสลักรูปอุ้งเท้าเสือที่เตรียมมากดประทับลงบนดินรอบๆศพเพื่อจัดฉากว่าถูกเสือทำร้ายก่อนจะรีบเดินหนีจากไปไหมเกียวิ่งกระซักกระเซิงออกจากป่ากรีดร้องลั่นแล้วสุดลงชี้มือสั่นระริกไปทางท้ายไร่พ่อกงเช่งและชาวบ้านหน้าถอดสีรีบคว้าปืนและอาวุธกรูเข้าป่าไปช่วยทันทีและเมื่อชาวบ้านมาถึงภาพที่เห็นทำเอาทุกคนเข่าอ่อนร่างของกงเช่งนอนจมกองเลือดเสื้อผ้าขาดวิ่นเนื้อตัวมีแผลเวอะหวะน่าสยดสยองข้าผิดเองข้าบอกให้เขากลับบ้านแล้ว แต่เขาอยู่ดูข้าวโพดต่อ ถ้าข้าลากเขากลับมาด้วย เขาคงไม่ตาย รอยตีนเสือจริงๆด้วยรอยนี้มันใหญ่มากดูจากรอยเล็บที่แผลมันตะปบทีเดียวตายคาที่เลยโธ่เจ้าเด็กน้อยคำยืนยันจากพรานป่าทำให้แผนของเย่งสมบูรณ์แบบไม่มีใครสงสัยเลยว่าเป็นฝีมือมนุษย์ท่านใดนั้นเย่งก็วิ่งกระหืดกระหอบตามมาที่ไร่เกิดอะไรขึ้นกงเชงไปอะไร เย่งแหวกวงล้อมชาวบ้านเข้ามาพอเห็นศพกงเช่งเขาก็แซงทำหน้าโกรธแค้นสุดขีดไอ้เสือบ้ากงเชงน้องพี่ข้าสาบานข้าจะตามล่าไอ้เสือตัวนี้มาแก้แค้นให้เจ้าให้ได้ทำใจดีๆไว้เจ้าหนุ่มตอนนี้เรารีบพาศพกงเช่งกลับไปทำพิธีเถอะก่อนที่ฟ้าจะมืดเดี๋ยวเสือมันจะย้อนกลับมาอีกหลับให้สบายนะน้องชาย เมียเจ้าพี่จะดูแลต่อเอง เมื่อมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านก็ช่วยกันจัดพิธีศพให้กงเช่งจนเสร็จสิ้นและนำร่างไปฝังโดยไม่มีใครเอะใจสงสัยเลยหลังจากนั้นไม่นานเย่งก็พาญาติผู้ใหญ่มาที่เรือนของพ่อแม่กงเช่งเพื่อมาสู่ขอไหมเกี๊ยไปเป็นภรรยาลูกสะใภ้ลูกข้าก็ไม่อยู่แล้ววันนี้เย่งเขาบอกว่าชอบพอในตัวเจ้าอยากจะได้เจ้าไปเป็นภรรยาตอนนี้อยู่ที่เจ้าแล้วนะว่าจะไปหรือไม่ไปพวกข้าเป็นพ่อแม่กงเช่งจะไม่ห้ามไม่บังคับหรอกแล้วแต่เจ้าจะยอมจะเต็มใจเถอะท่านพ่อท่านแม่ข้าขอโทษจริงๆข้าไม่อยากไปไหนเลยจริงๆนะข้าไม่อยากให้กงเช่งเป็นเช่นนี้เลย แต่ข้าก็ทำอะไรไม่ได้ข้ารู้ว่าพวกท่านคงเข้าใจข้าหากข้าไม่ไปวันนี้วันหน้าข้าก็ต้องไปอยู่ดีถ้าหากว่าพี่แยงเห็นชอบในตัวข้าไม่รังเกียจข้ายอมรับข้าได้ก็ยินดีจะไปอยู่ด้วย
สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ได้แต่งงานเป็นผัวเมียถูกต้องตามประเพณี สมใจปรารถนาโดยไม่มีใครมากีดกันได้อีก ไม่นานนักไหมเกียก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งนามว่าป๋อแต่ทว่ากลับมีปานแดงรูปร่างประหลาดลักษณะเหมือนรอยแผลที่เย่งเคยใช้มีดแทงและกรีดกงเช่งไม่ผิดเพี้ยนแน่การเวลาผ่านไป5 ปีป๋อเติบโตขึ้นเป็นเด็กน้อยวัยกำลังน่ารักแต่ทว่าเขากลับเป็นเด็กเงียบขรึมชอบเก็บตัวไม่ค่อยพูดคุยกับใครเลยวันหนึ่งขณะที่เย่งกำลังนั่งรับมีดพระอยู่ที่หน้าบ้าน ท่านพ่อ ท่านฆ่าข้าทำไม ฮะ เจ้าพูดอะไรนะลูก แต่ทว่าป๋อกลับนั่งเงียบกริบไม่พูดอะไรต่อนั่งเหม่อลอยตาลอยคว้างไม่มองหน้าไม่ตอบคำถามพ่อแม้แต่คำเดียวตั้งแต่นั้นมาวันหนึ่งขณะที่ชาวบ้านกำลังนั่งล้อมวงคุยกันที่ศาลาหมู่บ้านเย่งกับป๋อก็นั่งอยู่แถวนั้นด้วย พูดถึงเรื่องเข้าป่าข้าก็ยังกลัวไอ้เสือตัวที่กัดกงเช่งไม่หายเลยนะป่านนี้มันคงแก่ตายไปแล้วมั้งโอ้ยพูดถึงแล้วข้าก็คิดถึงหลานชายอายุสั้นแท้ๆไม่น่าดวงสวยไปเจอเสือเลย ไม่ใช่เสือหรอกท่านปู่ ชาวบ้านและปู่กงเช่งหันมามองเป็นตาเดียวกันด้วยความตกใจเจ้าว่าอะไรนะป๋อ ข้าบอกว่า มันไม่ใช่เสือ ไม่มีเสือตัวไหนมากัดหรอก แล้วถ้าไม่ใช่เสือ เป็นตัวอะไรล่ะไอ้หนู ก็พ่อข้าไง พ่อข้าเป็นคนฆ่าข้าเอง ชาวบ้านต่างตกตะลึงในคำพูดของเด็ก5 ขวบงุนงงว่าทำไมป๋อถึงพูดจาฉะฉานน่ากลัวเช่นนี้แล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเย่งตั้งแต่นั้นมาเย่งเริ่มระแวงหนักขึ้นเรื่อยๆจนแทบเสียสติเขาปักใจเชื่อว่าลูกชายของตนคือกงเช่งกลับชาติมาเกิดเพื่อทวงแค้นคืนหนึ่งท่ามกลางความเงียบสงัดเย่งถือมีดปลายแหลมเดินย่องเข้ามาในห้องของลูกชายป๋อนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงไม่รู้อิโหนอิเหน่ เจ้าเก่งนักใช่ไหม ตายยากตายเย็นนักใช่ไหม คืนนี้ข้าจะทำให้เจ้าตายแบบไปผุดไปเกิดไม่ได้อีกเลย เย่งเงื้อมือขึ้นสุดแขนเตรียมจะปักลงกลางอกลูกชาย จะทำอะไรนะหยุดนะ ไหมเกียผู้เป็นแม่เข้ามาแย่งมีดกับสามีอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าอย่ามายุ่ง เจ้าไม่รู้หรือว่ามันเป็นกงเช้งมันไม่ใช่ลูกเราหลีกไปข้าจะฆ่ามันอีกรอบ เย่งผลักร่างของไหมเกียกระเด็นล้มลงนางสู้แรงบ้าคลั่งของสามีไม่ได้เย่งหันกลับมาที่ลูกชายเงื้อมือขึ้นอีกครั้งไหมเกียทิ้งปืนลงพื้นนางรีบเข้าไปดูร่างลูกชายด้วยใจที่หล่นไปอยู่ตาตุ่มแต่ภาพที่เห็นกลับทำให้นางต้องชะงักมีดเล่มนั้นไม่ได้ปักอยู่ที่ร่างของป๋อแต่กลับปักอยู่ข้างๆร่างเท่านั้นเย่งจงใจแทงพลาดในวินาทีสุดท้ายทำให้รู้ว่าถึงเย่งจะบ้าโกรธแค้นและหวาดกลัวกงเช่งมากแค่ไหนแต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือจริงๆเขาก็ฆ่าลูกในไส้ไม่ลง เย่งเจ้า
รือเปล่าเย่งข้าขอโทษ เย่งพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ยื่นมือสั่นเทามาจับที่ใบหน้าของนาง ภรรยาข้ารักเจ้านะ ถึงคราที่ข้าจะต้องไปชดใช้กรรมแล้วล่ะ เจ้าอยู่ก็ดูแลลูกของเราดีๆด้วยล่ะ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย เขาไม่ผิดอะไร คนที่ผิดคือข้าเอง เย่งหอบหายใจรวยริน สายตาของเขาค่อยๆเมื่อมองขึ้นไปบนเพดาน ราวกับเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น กงเชง พอได้แล้ว ข้าจะไปกับเจ้าเอง ข้าจะชดใช้กรรมที่ข้าก่อเอาไว้ ได้โปรด ข้าขอเจ้าปล่อยลูกข้าไปด้วยเถิด เขาไม่ดูเรื่องอะไรด้วย ทำให้เขาลืมเรื่องทุกอย่างไปซะ แล้วก็ ข้าอยากจะขอให้เจ้าปล่อยภรรยาของข้า ไว้ดูแลลูกข้าด้วยเถิด สิ้นเสียงสั่งเสีย ร่างของเย่งก็แน่นิ่งไป ปิดฉากชีวิตด้วยผลกรรมที่ตนก่อไว้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเจ้าจะมีเหตุผลมากเพียงใด ก็ไม่มีเหตุผลใดที่สมควรแลกด้วยชีวิตของผู้อื่น กรรมใดใครก่อย่อมต้องรับผลของกรรมนั้น ไม่ช้าก็เร็ว